สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาน้องหมามาเดินเล่นที่สวนโกโก้โอ้กินใหญ่เลยกินไปเขาอยากมาหลายวันแล้วครับแต่ไม่ได้มาวันนี้ถึงกับโวยวายต้องพามาครับไม่ได้หาหนูหลายวันอยากจับหนูมากไปไหนครับไปไหนครับแล้วครับไปแล้วนะครับเจอแล้วครับเจอยังครับเจอยังครับอ๋อครับหาใหญ่เลยครับเจอไหมครับเจอไหมครับเจอไหมขาวเจอไหมเจออะไรไหมเจออะไรไหมยังไม่เจอยังไม่เจอเอาครับวันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไป